วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับวันนี้มาแวะมาทำงานที่อยุธยานะครับก็จะพามาชิมร้านเด็ดร้านหนึ่งอยู่ในเมืองอยุธยานี่เองนะครับเป็นร้านเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดงเนาะอร่อยมากนะครับน้ำราดเป็นเหมือนแบบไม่หวานแต่ว่ามันหอมมีรสชาติอร่อยนะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันสำหรับร้านนี้นะครับชื่อร้านว่าฟู่เป็ดย่างนะครับอยู่ที่จังหวัดอยุธยาไปชมกันครับ